วันนี้เล่นรายการ Single Day High Roller ค่ะจบที่อันดับ 4 ค่ะ จะมีตอนแบบช่วงบับเบิลเลยมั้งที่มีแฮนด์ที่ตอนนั้นมีประมาณ 7.5 Big Buy มี Early Position แจมมาที่แถว 5 Big แล้วก็เราถือ Ace Queen Suit ถึงมันเป็นบับเบิลแล้วข้างหลังก็มีคนมีสแต็กเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็มองว่าเหมือน Buy Level มันแค่ 20 นาที ก็เลยแบบรู้สึกที่เสี่ยงที่จะแบบเอาชิปดีกว่า ก็เลยรีแจมไปค่ะที่ 7.5 Big Buy มีข้างหลังคอมาด้วยอีกคนหนึ่งโชคดีที่ข้างหลังเป็น Pocket 9 เราถือ Ace Queen Suit แล้วก็อีกคนหนึ่ง A6 ค่ะA มาฮิตริเวอร์พอดีก็เลยเหมือนทริปเปิลอัพมาจากแฮนนั้นแล้วก็เข้า ITM มาค่ะ Final Table ก็ตอนแรกเข้ามาเป็นชิปอันดับที่ 2 ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ Buy Level มันแค่ 20 นาทีเหมือนตะคนมันก็เลยไม่ดีฟเลยเหมือนเยอะสุดน่าจะแค่ 20 Big Buy อะไรเงี้ยค่ะเรามี 18 Big แล้วก็ที่เหลือก็คือแบบ 10 กว่า Big แล้วก็มีคนช็อตมากๆคนนึงอะไรเงี้ยค่ะช่วงแรกๆก็เล่นตามการ์ดก็คือค่อนข้างการ์ดเดทแล้วก็มีแอคชั่นเกิดขึ้นมากมายมีคนแบบแจมรับออินกันเยอะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ตกกันไปเรื่อยๆพอไม่มีการ์ดก็โดนบายกินไปเรื่อยๆจนเหลือประมาณ10 Big Buy ก็มีแฮนด์ A5 Suited ค่ะเกือบจะออินไปเหลือชิป Behind ไว้แล้วก็มีคนแจมแล้วก็คอ A Queen กับ A5 ซูทเรา A5 ซูทเราพอโคดำ5เฮ้ยเยอะ2ผมไม่เรียนไม่มาเลยวะเต็มหมดเลยเรียนเลขตามเฮ้ย5เอ้าเร็วก็คือถือ A5 Suited เจอ Ace Queen Suit ดันมาโชคดี5ติดที่ River ก็เลยดับเบิลอัพมาแฮนด์นะแล้วก็ขึ้นมามี20 Big ค่ะแต่ว่ามีเล่น Post Flop แฮนด์หนึ่งเราแบบ Protect Big Buy ไปแล้วก็แบบทำให้เสียพอร์ตใหญ่หลังจากนั้นก็เลยเหมือนกลับมาช็อตอีกทีหนึ่งแล้วก็แฮนด์สุดท้ายก็ฟิกไม่ผ่านก็เลยตกเป็นอันดับ 4 ค่ะแมมคิงเอแมมมีผัดดอกป่ะยังดอกมีเช่น好了，主这家我怎么不过ก็ค่อนข้างดีใจเพราะว่าไม่ได้ expect ไว้ว่าจะเข้าลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเข้า Final Table 3 อันก็ค่อนข้างดีใจที่จับจังหวะถูกในการเล่น adapt ตามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบผู้เล่นแต่ละที่แต่ละโต๊ะมันก็แบบไม่เหมือนกันก็รู้สึกว่าครั้งนี้สิ่งที่ทำได้ดีคือน่าจะเป็นการที่เล่น adapt ตามเพลเยอร์ที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเป็นคนค่อนข้างชอบศึกษาค่ะเหมือนเราก็จะเรียนศึกษาเพื่อที่จะรู้แบบเบสไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่รู้สึกว่าเรียนแล้วก็เอามาทวนบ่อยที่สุดมันก็คือ P-FOP อยู่แล้วที่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบแม่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันได้ใช้ตลอดเวลาจริงๆเป็นศิษย์หลายครูมากค่ะคือเหมือนเรียนคอร์สนู้นคอร์สนี้มาเยอะมากทั้งต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเหมือนแบบหมั่นทบทวนแบบสม่ำเสมอคอยอัปเดตศึกษาเรื่อง P-FOP ที่แบบเป็นพื้นฐานแบบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าประสบการณ์ด้วยค่ะเพราะว่าก็ค่อนข้างเล่นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อัดแอปตามแบบเพลเยอร์ที่เจอที่ครั้งนี้ที่รู้สึกว่าเล่นต่างจากครั้งอื่นๆคือรู้สึกว่าอ่านไลฟ์เทลมากกว่าปกติแล้วก็แบบเล่นคือเราจะรู้ว่าเบสไลน์มันควรเล่นยังไงแต่ว่าบางทีเราก็จะครีเอทีฟออกแหวก GTO ไปบ้างเพราะว่าเราแบบอัดแอปตามคนที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนบางทีเราอ่านจากแบบเบสไซซิ่งเขาแล้วมันดูวีคหรือว่าแบบเทลอะไรบางอย่างที่แบบเราจับจุดได้เราก็กล้าที่จะ aggressive มากขึ้นเหมือนเราก็ target คนที่แบบวีคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าพอครั้งนี้เล่นถูกวิธีกับถูกคนมันก็เลยอาจจะทำให้แบบมีผลงานที่ดีออกมา